สวัสดีครับรถ EV ครับบางก็จะมาคุยว่าทำไมรถ EV เนี่ยมันถึงไม่เหมาะที่จะเป็นรถท่องเที่ยวนะครับคือช่องบางก็จะเป็นช่องที่คุยเกี่ยวกับเรื่องรถแล้วก็โดยเฉพาะรถท่องเที่ยวรถสันทนาการรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นหลักนะครับซึ่งก็จะมีคำถามว่าทำไมบางไม่ชอบรถ EV ก็ก็คือบางซื้อรถมาเนี่ยบางก็มีความคาดหวังว่ามันจะใช้ในการเดินทางท่องเที่ยวได้นะครับถ้ามันเดินทางท่องเที่ยวไม่ได้บางก็ไม่ชอบครับแต่ว่าก็มีบางท่านบอกว่ารถ EV ก็เดินทางท่องเที่ยวได้คือไอ้ได้มันก็ได้ครับแต่ว่ามันเหมาะหรือเปล่านะครับสำหรับบางว่ามันไม่เหมาะและบางก็ได้คำนวณและได้ดูนะครับดูจากคนที่เขาไปด้วยรถ EV เนี่ยแล้วก็เอามาสรุปนะครับให้ท่านฟังกันครับท่านจะได้ทราบไงครับว่ามันไม่เหมาะนะครับมาเริ่มต้นนะครับบางก็จะมีเส้นทางเอาสัก4เส้นทางนะครับที่เรานิยมไปกันเชียงใหม่ทับเบิกเชียงคานเบตงนะครับหัวหินอีกอันหนึ่งเป็น5เส้นทางนะครับเริ่มจากใกล้ๆก่อนนะครับหัวหินห่างจากกรุงเทพห่างจากบ้านบางที่นนทบุรีไปประมาณ200กิโลเมตรนะครับ200กิโลเมตรเนี่ยถ้าเป็นรถน้ำมันเราจะคูณด้วย1.5ครับ1.5กับ2นะครับ2ก็200กิโลเมตรนั่นแหละเราก็คูณ2แล้วก็คือเอา2คูณ1.5นะครับก็จะได้เป็นเวลาโดยประมาณคือประมาณ3ชั่วโมงครับนะส่วนรถน้ำมันเนี่ยจะเอาระยะทางเป็น100 กิโลเมตรคูณด้วย2นะครับก็จะเป็น4ชั่วโมงพูดง่ายๆว่าไปหัวหินถ้าท่านใช้รถน้ำมันท่านจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงแต่ถ้าท่านใช้รถ EV ท่านจะต้องใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงเพราะอะไรเพราะว่ามันทำความเร็วได้ประมาณความเร็วสูงสุดนะครับก็คือประมาณ80ถ้ามันเกินจากนั้นมันจะแดกไฟมากๆครับส่วนรถน้ำมันเนี่ยท่านก็ทำความเร็วอยู่ในช่วงที่กฎหมายกำหนดก็คือไม่เกิน120นะครับตรงนี้ก็จะได้เปรียบกันนิดๆหน่อยๆไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่ารถน้ำมันท่านไม่ต้องไปเสียเวลาชาร์จไปหัวหินจะต้องชาร์จอย่างน้อย1ครั้งนะครับเพราะว่ามันจะต้องชาร์จทุกๆประมาณทุกๆ200กิโลเมตรนะครับคือมันก็เป็นอย่างนั้นแหละท่านก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่ามันจะต้องชาร์จประมาณทุก200กิโลเมตรเพราะว่าถ้าท่านไม่ชาร์จตอน200กิโลเมตรแบตมันก็จะพังเร็วแล้วถ้าท่านฝืนไปจนถึง300เนี่ยมันก็นอกจากว่าแบตมันจะเสื่อมเร็วแล้วมันก็จะชาร์จกลับก็จะนานมากขึ้นนะครับอาจจะจากที่ชาร์จชั่วโมงหนึ่ง200กิโลจะชาร์จประมาณ1ชั่วโมงถ้าท่านใช้300กิโลท่านก็จะต้องชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่งซึ่งมันนานเกินไปนะครับก็สรุปว่าไปหัวหินรถน้ำมันนะครับต่อให้เป็นรถน้ำมันก็แก๊กแบบยาริส1.2อะไรแบบนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงส่วนรถไฟฟ้ารถ EV เนี่ยใช้ประมาณ4ชั่วโมงแล้วมันเป็นยังไงครับแบบนี้มันก็ไปเที่ยวได้สิคือมันจะมีหลักการอยู่อย่างหนึ่งครับคนเราถ้าขับรถเกิน3ชั่วโมงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไกลเราจะรู้สึกเบื่อกับการเดินทางเพราะว่าเราจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการเดินทางไปเที่ยวหัวหิน3ชั่วโมงมันจึงเป็นระยะที่ไม่ไกลเกินนะครับไม่เกินความรู้สึกของเราว่ามันไกลนะแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าใช้4ชั่วโมงท่านจะรู้สึกว่าโอ้โหมันไกลว่ะมันไกลเกินไปแล้วว่ะนะครับนี่ก็คือว่าแม้แต่หัวหินซึ่งห่างไปแค่200กิโลมันก็ยังไม่เหมาะเลยครับแล้วจุดไหนที่รถไฟฟ้าพอจะไปเที่ยวได้โดยที่มันไม่รู้สึกว่ามันไกลเกินก็คือก็ต้องเอา2หารนะครับก็คือระยะทางก็ต้องประมาณ
150 กิโลเมตรแล้วตรงไหนครับ150 กิโลเมตรที่มันจะมีอะไรให้เที่ยวครับมันก็น้อยมากๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้เที่ยวมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับนะต่อมาหัวหินไปแล้วนะครับไปที่เชียงใหม่แล้วกันเชียงใหม่นี่ก็ห่างจากบ้านบางไปประมาณ700 กิโลเมตรนะครับเกือบไม่ถึง700 กิโลเมตรครับถ้าเป็นรถน้ำมันก็ขับไปเรื่อยๆนะครับไม่เกิน120แล้วก็เติมน้ำมันก็อาจจะไม่ต้องเติมเลยก็ได้ถ้าถังมันใหญ่จริงๆถัง TPV ก็ไม่ต้องเติมนะเฉียวนะครับก็เติมก็ได้เติมกลางทางสักทีหนึ่งก็ได้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ9 ชั่วโมงครับอันนี้ก็คือ9 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นยังไงสมมุติท่านออกเดินทางจากบ้านตอน6 โมงเช้า9 ชั่วโมง9 ชั่วโมงท่านก็จะไปถึงประมาณบ่าย3นะครับใช่ไหม6 โมง6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ใช่ไปถึงประมาณบ่าย3ครับบ่าย3 โมงนั่นแหละนะครับ15 นาฬิกาซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ท่านจะเช็คอินได้แบบพอดีสบายเลยถ้าท่านรีบขับท่านก็มาทันเช็คอินบ่าย2ได้เลยแต่มาช้าสักชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เป็นไรบ่าย3ท่านถึงบ่าย3สบายเท่ากับว่าวันนั้นท่านไม่เสียอะไรเลยท่านก็ขับรถเมียก็นั่งชมวิวชมอะไรไปนะครับบ่ายก็ถึงโรงแรมเช็คอินเข้าไปนอนพักตอนเย็นท่านออกไปเดินตลาดไปเที่ยวอะไรได้ต่อสบายแต่ถ้าเป็นรถ EV 700 กิโลเนี่ยประมาณ700 กิโลเนี่ยจะใช้เวลาประมาณคูณ2ครับคูณ2ก็ประมาณ700 โลก็คูณ2ก็ประมาณ14 ชั่วโมงนะครับ14 ชั่วโมงนี่มันก็จะต้องชาร์จประมาณ3 ครั้งนะครับชาร์จประมาณ3 ครั้งชาร์จครั้งละชั่วโมง3 ครั้งท่านหายไปแล้ว3 ชั่วโมงนะจริงๆท่านก็ขับประมาณแค่11 ชั่วโมงเท่านั้นแหละครับแล้วเป็นยังไง14 ชั่วโมงถ้าท่านออก6 โมงเช้าเนี่ยนะครับย่ำรุ่งนะ06:00ท่านจะไปถึงเท่าไหร่ครับไปถึง2 ทุ่มมันมืดแล้วท่านไปถึงตอน2 ทุ่มแล้วท่านจะทำเฮียอะไรได้ล่ะครับก็ได้อย่างเดียวก็คือซื้อมาม่าเข้าไปลวกกินนะครับท่านจะไปเดินตลาดอะไรก็ไม่ไหวแล้วท่านก็ได้แต่ซื้อมาม่าเข้าไปลวกกินแล้วก็ปลอบใจตัวเองไปต่างๆนานานะครับนี่คือเชียงใหม่นะต่อมาทับเบิกครับทับเบิกนี่ระยะทางแค่400 กิโลนะครับ400 กิโลถ้าไปด้วยรถน้ำมันรถสันดาปนะครับใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงออกตอนเช้านะครับเที่ยงท่านก็ถึงทับเบิกแล้วถึงลานกลางเต็นท์ถึงไอ้รีสอร์ทอะไรของท่านเที่ยงท่านก็ถึงแล้วครับนะท่านก็ไปจองลานไปจองอะไรได้ก่อนเข้าห้องก็อาจจะไปกินข้าวรอเช็คอินบ่าย2ก็สบายนะครับแต่ถ้าท่านไปด้วยไอ้รถ EV ท่านจะต้องใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงครับบางแม่อธิบายแล้วนะว่าตัวเลข8 ชั่วโมงมาจากไหน8 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีปัญหาครับคือพอท่านไปถึงตีนทับเบิกเนี่ยตู้ชาร์จมันจะหายากครับเพราะว่าคนมันก็จะมาแย่งกันชาร์จนะครับแล้วตู้มันก็มีทั้งที่ดีและไม่ดีคือใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับตู้หายากคราวนี้ท่านอาจจะต้องฝืนครับขับไปลุ้นไปขึ้นไปบนทับเบิกซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปแล้วแบตมันจะหมดไหมมันจะอะไรไหมแล้วท่านก็ปลอบใจตัวเองด้วยการฝันลมๆแรงๆว่าไม่เป็นไรขากลับขาลงเดี๋ยวมันจะรีเจนนะครับมันจะชาร์จกลับมันไม่ได้ชาร์จกลับมากมายอะไรครับนะท่านทราบไหมว่ามันชาร์จกลับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง10%ครับ
มันชาร์จกลับไม่ถึง10%ของความจุแบตสูงสุดนะครับ คือสมมุติว่าแบตท่านมันวิ่งได้500 โลมันบอกวิ่งได้500 โลตัวเลขครับแบบนี้แล้วกันนะมันจะชาร์จให้ท่านวิ่งได้แค่ประมาณ20-30 โลเท่านั้นนะครับนะซึ่งมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับแต่ท่านก็จะปลอบใจตัวเองว่าอ๋อมันชาร์จกลับใช่ครับมันชาร์จกลับครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรไงแล้วขาขึ้นเนี่ยรถ EV มันแดกไฟแบบมหาศาลนะครับแดกแบบแดกล้างแดกผลาญเลยนะครับ ก็ลุ้นหลายๆท่านก็ลุ้นนะครับว่ามันจะขึ้นไปถึงไหมถึงแล้วมันจะลงมาได้ไหมครับเพราะว่าไม่ยอมชาร์จที่ตีนทับเบิกเพราะว่ามันชาร์จไม่ได้มันมีคนมาต่อแถวกันมากมายแล้วด้วยเวลา8 ชั่วโมงเนี่ยกว่าท่านจะได้ขึ้นไปถึงนะครับออก6 โมงเช้า6 โมง6 7 8 9 10 11 12 13 14ท่านไปถึงตอนบ่าย2ลานเต็มแล้วครับท่านก็ต้องไปตระเวนหาลานซึ่งไฟก็ไม่ค่อยจะมีนะครับแต่ถ้าท่านชาร์จที่ตีนทับเบิกท่านก็จะต้องเสียเวลาอีก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็แล้วแต่คิวนะกว่าท่านจะขึ้นไปถึงแม่งก็เย็นย่ำแล้วมันก็ไม่มีที่นอนนะครับนะโคตรปวดหัวเหมาะไหมครับไม่เหมาะทับเบิกก็ไม่เหมาะเชียงใหม่ก็ไม่เหมาะเชียงคานครับเชียงคานก็จากบ้านบางนนทบุรีก็คือประมาณแถวๆกรุงเทพนี่แหละก็ประมาณ600 กิโลครับ600 กิโลเนี่ยถ้าเป็นรถน้ำมันจะใช้เวลาประมาณ9 ชั่วโมงนะครับก็คือไม่ต้องอธิบายแล้วกันอธิบายบ่อยละก็ใช้เวลาประมาณ9 ชั่วโมงถ้าท่านออกตอนเช้านะครับบ่ายก็ถึงนะครับบ่ายแบบบ่าย2อะไรอย่างเงี้ยนะครับบ่าย2บ่าย3อะไรอย่างเงี้ยก็ถึงสบายๆนะครับถึงแล้วท่านก็ทำไงท่านก็เช็คอินไปนอนพักนอนพักเสร็จตอนเย็นท่านก็ออกมาเดินไอถนนคนเดินซึ่งมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรขายนะก็ได้อีกนะครับแต่มันก็เหมือนเชียงใหม่นั่นแหละเพราะว่าตัวเลขมันก็ใกล้ๆกันถ้าเป็นรถน้ำมันรถไฟฟ้าจะใช้เวลาประมาณ12 ชั่วโมง12 ชั่วโมงถ้าท่านออก6 โมงเช้าบวก12ท่านไปถึงตอนไหน6 โมงเย็นครับแล้วท่านจะทำอะไรต่อได้ครับถ้าไปถึง6 โมงเย็นท่านขับรถมา12 ชั่วโมงแล้วท่านต้องการการพักไปพักมางีบแงบคราวนี้หลับยาวตื่นมาอีกทีเช้าเลยก็ดีนะครับก็ประหยัดดีไม่ต้องแดกข้าวเย็นนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับต่อมาที่สุดท้ายแล้วกันครับที่สุดท้ายเบตงเล่นไกลๆเลยเบตง1,200 กิโลจากบ้านบางนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันจะใช้เวลาประมาณ18 ชั่วโมงครับก็ถ้าออก6 โมงเช้าบวกไปอีก18 ชั่วโมงก็เท่าไหร่วะมันก็มีพักนอนบางคำนวณมาแล้วมันมีการพักนอนด้วยนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าคงจะไม่ได้ขับกันต่อเนื่องถ้าไม่มีคนเปลี่ยนมือขับนะก็มันจะไปถึงประมาณเช้าๆแล้วครับไปฟ้าสางที่เบตงอะไรประมาณนั้นนะก็สบายครับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไอรถไฟฟ้ารถ EV มันจะใช้เวลา24 ชั่วโมงบวกอีก3 ชั่วโมงเป็นประมาณ25 ชั่วโมง26 ชั่วโมงนะครับก็คือเกือบจะนั่นเลยแหละเกือบจะวันกว่าครับประมาณวันกว่านะครับเกิน24 ชั่วโมงซึ่งท่านก็ต้องพักครับนะในขณะที่ไอ้รถน้ำมันเนี่ยมันก็ได้พักไปแล้วหลายชั่วโมงแล้วก็คือไปถึงโรงแรมแล้วก็อาจจะมีการพักผ่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมสันทนาการให้คุณนายหน่อยอะไรแบบนี้คุณนายนั่งรถมาไกลอาจจะเครียดก็จัดกิจกรรมให้คุณนายหน่อยก็สบายๆนะครับแต่ว่าไอ้รถไฟฟ้านี่
ยังมาไม่ถึงเลยครับ จนคุณนาย จนคุณนายแบบอิ่มเอมแล้วรถไฟฟ้ายังมาไม่ถึงเลย ก็ก็เนี่ยแหละครับ แล้วพอมาถึงนะครับ ท่านขับมาขนาดเนี้ย ถ้าท่านแวะชาร์จก็ชาร์จประมาณ6-7 รอบนะครับ ประมาณ6-7 รอบท่านทุกครั้งที่ท่านชาร์จเนี่ยท่านก็อาจจะดื่มกาแฟเข้าไปสักประมาณแก้ว2 แก้วนะครับ กว่าจะชาร์จเสร็จก็ประมาณแก้ว2 แก้ว ท่านก็จะเล่นกาแฟมาประมาณ10 แก้วครับ ไม่ต้องนอน ทำเฮียอะไรไม่ได้เลยนะครับอ่ะเนี่ยแหละอ่ะสรุป สรุปว่ามันเป็นรถที่ไม่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวครับรถ EV เนี่ยมันเป็นรถที่ไม่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวมันเป็นรถที่ที่เหมาะกับอะไรก็แล้วแต่แหละแต่มันไม่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะใกล้ๆแค่หัวหินหรือว่าไกลๆอย่างเบตงไปไหนก็ไม่เหมาะครับเพราะว่ามันเดินทางช้าเกินไปช้ามากๆช้าแล้วมันก็ไม่ตรงกับเงื่อนเวลานะครับในการที่ท่านถ้าท่านจะแบบว่าให้มันไปถึงแล้วพอดีเช็คอินเนี่ยท่านอาจจะต้องออกประมาณตี 3ตี 4ตี 2อะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เราก็ไม่ได้นอนอีกนะเราก็ขับรถไม่ไหวอีกคือมันไม่เหมาะสรุปนะท่านฟังมาถึงตรงนี้ท่านเข้าใจแล้วล่ะว่ามันเหมาะไม่เหมาะอย่างไรนะครับว่าบางต้องการจะสื่ออะไรถ้าท่านเป็นนักเดินทางเป็นนักท่องเที่ยวขับรถเที่ยวบ่อยๆท่านจะเข้าใจว่ามันไม่เหมาะอย่างที่บางพูดเนี่ยคือมันไม่เหมาะจริงๆนะครับท่านจะรู้ตัวเลขพวกนี้แต่ถ้าท่านไม่เคยมีรถไม่เคยขับรถเที่ยวไม่เคยอะไรท่านก็อาจจะเถียงก็อยากจะเถียงก็เถียงมานะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นการบอกโลกว่าตัวท่านน่ะไม่รู้เรื่องครับตัวท่านไม่เคยมีรถตัวท่านไม่มีประสบการณ์ในการขับรถเที่ยวว่ามันเป็นอย่างไรนะเอาประมาณนี้ชัดๆนะจะได้เข้าใจก็น่าจะเข้าใจแหละถ้าไม่หูหนวกตาบอดหรือว่าไม่ไปหลงไอ้พวกอินฟูเพ้อเจอร์มากเกินไปแค่นี้ก็เข้าใจใครมันก็เข้าใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ